มาครับเมนูโปรดอีกแล้วครับวันนี้ตัวใหญ่เลยนะครับผมนี่ไซส์เบ้งๆเลยนะครับเดี๋ยวจะลองย่างทั้งตัวดูนะครับผมว่าจะเป็นยังไงขั้นตอนนี้ก็มาตกแต่งก่อนเลยนะครับผมเดี๋ยวกล้ามจะไว้นะครับผมทั้งสองข้างเลยนะครับผมตัดขาตัดหนวดตัดอะไรเรียบร้อยนะครับจากนั้นก็มาล้างน้ำให้สะอาดนะครับผมเดี๋ยวจะย่างทั้งตัวแบบนี้เลยนะครับผมปึ๊บนี่ก็ย่างไปทั้งตัวแบบนี้เลยดิครับเดี๋ยวจะกินส่วนเนื้อกับเนื้อในกล้ามมันนะครับผมนี่พลิกกลับด้านมาโอ้โหเหลืองกำลังน่าทานเลยครับตรงกล้ามก็ยังไม่สุกดีหมดนะครับสังเกตว่ามันจะเป็นสีน้ำเงินอยู่นะครับผมด้านข้างพอย่างไปสักพักนะครับผมนี่ก็สุกเรียบร้อยนะครับผมตรงกล้ามก็สีส้มหมดแล้วนะครับก็แกะเอาแต่เนื้อมานะครับผมเน้นเลยนะครับผมจิ้มน้ำจิ้มผมชอยครับจัดไปครับตัวใหญ่เบ้งๆอร่อยสุดจะบรรยายยอดมาต่อด้วยเนื้อกล้ามกุ้งครับ